แหมแรงน่าดูเลยเนาะ มันคงมีอีกวันหนึงเหรอนี่ขนาดเป็นแค่พายุเนาะนี่ขนาดแค่มันฟาดหัวฟาดหางเล่นเฉยๆเนาะถ้าพายุจริงขนาดไหนนี่ก็เปิดอันนี้มาก็ได้ วันนี้แกเปิดมันไหลมาเนี่ย จ้าเปิดให้มันไหลมา ให้มันล้นมา จ้ะอัน แน่ นี้ เน ก็ อะ เปิดอันนี้ก็เปิดลงท่อไปเนาะ กลางคืนมันออกแน่นอนนี่ เพราะนั่นน่ะเด็กเจ้าของยังไม่มาดูเลย เดี๋ยวพ่อนั่นก่อนก็มันทำ อ๋อดูอ่ะมันขึ้นมาถึงไหนถึงนี้อย่าง นู่นน่ะมันขึ้นมาถึงแคมป์คนงานเขาจนหมดเลย เนี่ย แม้เมื่อกี้นี่แกไม่ออกมาถ่ายเว้ย เนี่ย ลูกแกอยากถ่ายนี่จะได้เอาใส่เกลือแล้วก็มาถ่ายตรงนี้น้ำทะเลตรงนี้เลยเด็ก เนี่ยไหลอย่างแรงเลยเนี่ย ก็มันเต็มหมู่นี่หมดเลยเด็กขาวภาพหมดนี่เลยเด็ก ว่าไป นี่ขาวเต็มหมู่นี่เลยเด็กเช็ดถึงเลยหัวเข่าฉันนั่นนี่พอมันยุบปุ๊บ ว่า หายปั๊บ นี่มานี่เลยนี่พอป่ามาแล้ววายโกยนี่ยุฝนตกอย่างนี้ฝนตกอย่างแรงเลยฝนตกน้ำขึ้นเต็มเลยรถทำงานหยุดปลาขึ้นไหมเนาะนี่ปลาขึ้นหรือเปล่าปลาขึ้นหรือเปล่าปลามีมาหรือเปล่าน้ำเต็มมีป่าไหมโอ้มันขึ้นลงมานี่ป่ามันจะขึ้นตรงนี้แล้วไหลมานี่ไหลมา
เขียดกลางคืนแล้วมันออกแน่เลยโกยกลางคืนออกแน่ปลาพยาธินี่เหลือโอ้ข้าวโพดลุงมั่งโตแล้วกลางคืนป่าแกต้องออกแน่ลุงมั่งนะว่าไปแล้วมันก็ล้นไปนู่นแล้ววันนี้มันไม่มีปลาหมอนี่ฮะ บ่อในทุ่งนี่ไม่เรียบร้อยซะนี่มืดคลิปนี้ไว้ก่อนแค่นี้นะครับ